แน่ใจนะโอเคนะเริ่มไงนี่มาทำสีสะท้อนแสงกันนะก้นหอยปกติใครมัดยังไงได้ก็มัดเลยนะเพราะว่ามัดไม่ค่อยเก่ง
นนี้ก็มาดแล้วนะจะแกะพอมัดมาแล้วเราก็แกะใส่ไม้แขวนเลยปุ๊บถ้าไม่หมาดนะมันจะไหลนะอันนี้ตากไว้ก่อนอันนี้แห้งแล้วนะแห้งแล้วเราก็จะมาซักแล้วก็ปรับผ้านุ่มไปเลยซักดูว่ามันจะตกไหมไม่ตกแล้วนะนี่เราก็ปรับผ้านุ่มเลยแล้วก็ตากเป็นอันว่าเสร็จถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ